เป็นอาจารย์ฝึกฝนนะครับเป็นผู้ก็เสียจะมาใส่เวลาที่กินเงินราชการอยู่เลยสร้างบ้านแต่งเมืองนั่นแหละก็มีซื่อๆให้เกิดพ่อแนวไหนเฮ็ดนะวัฒนธรรมประเพณีเมืองอีสานสืบสานไปนะครับลูกหลานได้เฮ็ดเบิ่งซื่อๆบ่เป็นตะดื้อบ่จะมาฟ้อนดอกครับแต่ว่าจิตวิญญาณของศิลปินได้แสดงออกกับที่น้องเฮ็ดนะครับดีใจนะครับดีใจเห็นน้องนุ่งพี่น้องมีความสุขนะครับใส่กำลังใจเจ้าภาพเอานั่งเลยก็ได้ครับเรียกครับตั้งข้างในเลยได้เลยน้องเขาก็กินเอาจะกินมะเสือเบานะครับกินให้อิ่มนะครับใจเย็นทีมงานเข้าใจเย็นให้พี่น้องเข้าได้กินอิ่มสักวันนะพ่อเขามอง